บนค่ะ เดี๋ยวต้องมีตามไปทำบุญเนี่ย ก็กะว่าจะทำยังไงดียังไม่ติดได้วันนี้ลงโทรมาโอมเรียนโทรมาพะวงดาวโทรมากันใหญ่เลยนะพี่ หรือว่ามีทางไปบอกว่าไม่มีทางมาแค่นี้ เดี๋ยวเขาก็จะบนเงินมาให้วางให้ใช้ไม่ขาดจริงๆแล้วกำลังจะขาดพอดีเลยเนี่ย แต่เอา กำลังจะขาดบอกตรงๆเลยตื่นมา จะคืนกูนะ นะไม่คืนยังไม่คืนหรอกเดี๋ยวให้พะวงเรียนโอนให้เดือนหน้าก็คือค่ะ กูนี่ก็ให้ทุกสูตรเป็นอย่างเงี้ย ปู่ก็ไม่ต้องโอนเงินแต่จะเก็บ ไม่ได้เป็นยาเลยกลับบ้านนี่ เดือนหน้าก็จะเดือนหน้าก็ถึงหามาเรียนก็ให้สภาวะปกติก็เลยได้เงินกลับบ้าน ไม่เป็นหาในกันยาต้องกลับบ้าน นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะได้วันที่1 กันยา 1 กันยาได้ ไอ้ยาได้ คือเหมือนเดิมนะ เป็นสามแม่ได้เลย พอไม่มีไม่มีไม่มีมันจะไม่มีเดี๋ยวมีแต่ของที่ กั เรา น มี ยาเราแบบว่า มาเองโดยอัตโนมัติ ยาหลายคนน้อยสามว่าเราลงตัดไม้คือทำลูกค่ะ ไม่ต้องแกะไปจริงๆตามกระดานจริง คุยที่จะลูกไม่เอา ๆมันดี ฟ้าอยู่ในลูก ไม่มันเนี่ยมันทำให้ร่างกายดีแต่ก็จริงนั่งรถกันเด็กจะกลับมานั่งขยี้ผ้าอีกชั่วโมงครึ่ง เคยทำเคยนั่งมันกิน มือไม่เป็นสิ่งเลย ไม่เป็น สองสาวนี่เจ็บ ยังจัดทองอ่ะรับเงินจากพระวงเดือนคนหนึ่งไปทำบุญแล้วไปทำบุญเงินตรงนั้นอ่ะที่อาหารพระละล่างสังหารฟ้าหลานนะพอเหลือปุ๊บกลับมาถึงบ้านเอามาในนั้นใช้ไม่ได้เอามาที่กับข้าวก็ไม่ได้เหลือคนมันเป็นเงินเป็นคนละส่วนแต่มันเป็นแค่ได้มันไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะทองโดนเรียกกลับเมืองนานแล้วเขาไม่ให้มาว่าติด